สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายนะคะการควบสระนะคะในการออกเสียงในที่นี้ขอบอกความอันนี้ก่อนเลยนะคะว่าvocal คือสระนะคะที่ออกเสียงแข็งและเสียงนุ่มนะคะเสียงแข็งมีอะไรบ้างก็มีตัวออูอิวอูแบบนี้นะคะคือhårda vokaler ส่วน mjuka vokaler ที่ออกเสียงนุ่มนะคะจะมีตัว e i y ä นะคะด้านขวามือทีนี้เวลาเรามีตัว s กับตัวคัวนะคะควบกันถ้าเกิดว่าอยู่นำหน้าhårda vokalerคือนำหน้าสระที่เสียงแข็งนะคะจะออกเป็น sk sk นะคะส่วนถ้าเกิดว่านำหน้านะคะ mjuka vokaler ก็คือ e i y ä ที่อยู่แถบขวามือนะคะ s คัวนะคะจะออกเสียงแบบนี้นะคะมาดูกัน s คัวนะคะที่ออกเสียงที่นำหน้าสระเสียงแข็งนะคะก็จะมีคำว่า ska skala skola skål skog skatt skuld skor skåp skum skura นี่ก็คือ s คัวที่นำหน้าหัว the vocal เลยนะคะส่วนถ้าเกิดว่า s คัวที่ออกเสียงนะคะที่นำหน้า mjuka vokaler ก็อย่างเช่น sjuksköterska skepp skina skylla skära sked skidor skynda นะคะนี่ก็คือเสียง ljudet นะคะทีนี้แถบข้างล่างมีตัวเกียร์นะคะถ้าเกียร์นำหน้าหัว the vocaler จะออกเสียงเป็นกนะคะถ้านำหน้า mjuka vocaler จะออกเสียงเป็นยเป็นเหมือนยอยักษ์อะค่ะถ้านำหน้าหัว the vocaler ออกเสียงเกียร์นะคะถ้านำหน้า mjuka vocaler ออกเสียงยมาลองดูกันนะคะถ้านำหน้าหัว the vocaler เสียงแข็งจะออกเสียงเป็นคำไหนบ้างตัวอย่างแรกนะคะกอตากัวตากูรกะกูดกูดกูลกอลฟกัมมัลกัวกอลฟกัฟเฟลการันตีสังเกตไหมคะถ้าเกิดนำหน้าออูอิวอัวจะออกเสียงกอไก่นะคะต่อไปถ้าเกิดนำหน้าสระอีอีอีแอจะออกเสียงเป็นยอยักษ์เช่นคำว่า Göteborg gissa ge get gymnasium genom gick gillar gäng gärna göra ค่ะและนี่คือ2ตัวนะคะอักษร2ตัวที่ออกเสียง sk กับ นะคะที่เขียนด้วย s คัวแต่ถ้าเกิดเขียนด้วยเกียร์นะคะจะออกได้2เสียงคือ g กับ y นะคะยังไงก็ลองทบทวนกันดูนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณที่มาของกระดาษแผ่นนี้ด้วยนะคะมาจาก www.lekun.sc นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ